Street art is visual art created in public locations. It is usually an unsanctioned artwork that is executed outside the context of traditional art venues. Other terms used for this type of artwork includes independent public art, post-graffiti, and graffiti. It is closely related with urban art and guerrilla art. Common forms of street art are spray paint graffiti, stencil graffiti, sticker art, and sculpture. The artwork is displayed in the community on its surrounding buildings, streets, and other publicly viewed surfaces. The work has moved from graffiti and vandalism to new modes where artists work to bring messages or just simple beauty to an audience. Some artists use street art as a way to raise awareness for social and other relevant issues occurring in society, while other artists see the urban space as an untapped format for personal artwork. The telltale sign of street art is that it usually includes images, illustrations, or symbols meant to convey a message. One trait of street art is that it helps to bring us positive light in the public eye to issues that may be understandable to all. สตรีทอาร์ตนะครับสำหรับผมก็คือว่าการทำศิลปะครับที่ลงไปกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะครับโดยที่คนท้องถิ่นหรือว่าคนที่เป็นคนภายนอกครับสามารถเดินเข้ามาชมผลงานของเราได้อย่างเงี้ยครับเนี่ยอันสำหรับผมนะสตรีทอาร์ตคืออย่างนี้ครับก็ผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับผมเคยไปที่มาเลเซียครับที่ปีนังคือเขาเอาทั้งเมืองครับชื่อเมืองจอร์จทาวน์เนี่ยเขาก็จะเอาศิลปินท้องถิ่นนะครับมาสร้างงานศิลปะคือเขาสามารถสร้างเมืองให้คนสามารถเดินได้ทุกซอยสำหรับผมคิดว่าถ้างานศิลปะมันสามารถไปอยู่ในทุกที่ได้ครับตอกกำแพงบางกำแพงคนเรายังไม่เคยสนใจใช่ไหมแต่เมื่อมีงานศิลปะไปมันอาจจะเป็นพอยท์ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้ามาดูได้ครับสตรีทอาร์ตจริงๆมันน่าจะหมายถึงงานศิลปะที่คนทั่วไปครับสามารถจับต้องได้สามารถเดินเข้าไปชมได้เลยอย่างเงี้ยครับสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ครับอย่างงานที่เรากำลังทำกันวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวของศิลปะล้านนาประยุกต์กับสมัยใหม่ฮะก็จะสังเกตได้ว่ามีการใช้สีสันสดใสแต่ว่ายังคงความเป็นล้านนาเช่นใส่เสื้อหม้อห้อมมีการฟ้อนเล็บมีอะไรต่างๆฮะก็คือมันสตรีทอาร์ตจริงๆมันคือการบอกเล่าเรื่องใกล้ตัวเพื่อให้ใกล้ตัวกับคนที่เข้ามาดูที่สุดนะครับจริงๆสตรีทอาร์ตก็คืองานศิลปะแขนงหนึ่งนะครับที่มันอาจจะใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับแต่จริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละแต่ว่าสำหรับจังหวัดเชียงรายเจาะจงที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยสตรีทอาร์ตก็ยังถือว่ามีน้อยมากแล้วก็เราก็กำลังขับเคลื่อนให้มันดูเยอะขึ้นเหมือนหัวเมืองใหญ่ๆเช่นเชียงใหม่กรุงเทพขอนแก่นภูเก็ตหาดใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งจังหวัดเหล่านั้นเนี่ยเขามีสตรีทอาร์ตที่คุณไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่ส่วนบุคคลของใครเลยแค่คุณเดินข้างถนนคุณก็สามารถถ่ายรูปเรียกได้ว่ามันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัวของจังหวัดนั้นด้วยนะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ที่มองมาอาจจะมองว่าเฮ้ยงานสตรีทอาร์ตมันคืองานที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้แบ่งได้เป็น2 อย่างครับ1คืองานอันเดอร์กราวด์เนี่ยคือเขาจะบอมกันตอนกลางคืนเลยฮะก็คือจะไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของที่แต่ว่างานสตรีทอาร์ตที่พวกเราทำกันอยู่ตรงนี้ก็คือขออนุญาตอะไรถูกต้องหมดเรียบร้อยซึ่งในอนาคตเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพวกคุณก็สามารถที่จะเดินเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินหรือว่าเข้ามาซึมซับศิลปะตรงนี้ได้เลยโดยที่เจ้าของที่อนุญาตให้เข้ามาครับศิลปะข้างทางอะค่ะคือไม่ได้ทำเพื่อให้ได้เงินนะคะแต่ว่าทำเพื่อเป็นศิลปะข้างทางศิลปะที่แบบกำแพงเนี้ยมันรกมันดูไม่สวยงามแต่เราเอาศิลปะเข้ามาผสมผสานให้ดูน่าสนใจให้ดูน่าอยู่มากขึ้นค่ะเรามีความรู้สึกว่าอยากให้เชียงรายเป็นเมืองศิลปะและศิลปินที่แบบทุกแขนงทุกแบบจริงๆค่ะการทำงานศิลปะให้เข้ากับพื้นที่ให้เข้ากับชุมชนอย่างเรามาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นแบบภาคเหนืออะไรเงี้ยเราก็จะสื่อสารให้ออกไปในทางล้านนาอะไรเงี้ยมันก็ยังมีแฝงครับอยู่ที่มุมมองของศิลปินว่าจะแฝงอะไรเข้าไปเราแค่อยากนำเสนอศิลปะอีกแขนงหนึ่งให้คนได้เห็นแค่นั้นเองครับแค่เป็นศิลปะมุมมองเข้าไปแล้วเรารู้สึกจันลงใจรู้สึกแบบแฮปปี้กับมันนั่นแหละครับเขาเรียกว่าสตรีทอาร์ตครับเพื่อสนับสนุน
ให้แบบศิลปินรุ่นใหม่ของเชียงรายออกมาสร้างงานให้มากขึ้นนะครับพวกผมต้องการที่จะเป็นจุดเริ่มจุดแรกครับที่อยากให้แบบสื่อให้ความสนใจทางด้านนี้บ้างเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ของเราจะได้หันมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้บ้างนะครับส่วนกราฟฟิตี้ในแต่ละที่แบบเราเห็นบ่อยๆทั้งใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆกราฟฟิตี้เป็นการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเราไว้นะครับอย่างเช่นว่าช่วงนั้นเราเพ้นอะไรลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะบันทึกว่าช่วงนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ยครับบรรยากาศนี้ก็รู้สึกดีครับพี่เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยมีครับก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับผมแต่ส่วนมากจะเห็นกรุงเทพอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือว่าเป็นต่างประเทศครับที่เขาทำอย่างนี้ครับผมก็ประมาณนี้ครับให้คนที่เขาเก่งด้านนี้พี่คือแบบด้านศิลปะได้มาโชว์ผลงานของเขาครับให้ประมาณนี้ครับได้เปิดโอกาสของเขาเองครับผมI think this is beautiful and really it's wonderful to understand more of the culture of Chiang Rai. I think it is an opportunity for people to take the interpretation of traditional things and put a modern spin on something that they like. And so something like today for a Falang is a really good way to understand Thai culture, modern and old. ค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสร่วมงานปกติจะเป็นคนชอบงานศิลปะค่ะคือตั้งแต่มาอยู่เชียงรายคือเชียงรายเป็นเมืองที่โชคดีค่ะแบบมีศิลปะตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ถวันของอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ในของครัวศิลปะเองเนี่ยก็มีทั้งศิลปินรุ่นใหม่มากมายนะคะคือเอาจริงๆไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าชื่อศิลปินแต่ท่านเป็นใครบ้างแต่ว่าถือว่าแบบเป็นความโชคดีอย่างเรามีเด็กๆค่ะแทนที่เด็กๆเขาจะต้องไปเสพกับสื่ออื่นๆที่ไม่มีประโยชน์แต่ว่าศิลปะมันช่วยแบบจันลงความคิดจันลงจิตใจได้หลายอย่างค่ะอันนี้ก็ถือว่าพอรู้ว่ามีกิจกรรมตรงนี้ก็เอาเด็กที่บ้านนะคะมาดูด้วยเขาก็ชอบนะคะถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งความสร้างสรรค์ที่ว่าทางคนเชียงรายเองได้ก็เรียกว่าได้ประโยชน์มากๆค่ะเมื่อกล่าวถึงสตรีทอาร์ตนะครับมันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับในปัจจุบันนะครับแต่เดิมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็อาจจะถูกมองว่ามันเป็นเรื่องสกปรกเลอะเทอะนะครับตามพื้นที่สาธารณะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาสนใจที่จะเข้ามาชมผลงานศิลปะที่มีคนวาดภาพนะครับบนผนังบ้างพื้นที่สาธารณะบ้างนะครับแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าพื้นที่ระหว่างทางเดินการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับศิลปินหลายคนก็มีชื่อเสียงจากการทำงานอย่างนี้มันทำให้เราบอกว่าเราสามารถไปเช็คอินในภาพเขียนที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้นะครับเขาก็เดินทางทั่วโลกเพื่อจะไปวาดภาพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าใจว่าคนนี้มันมีชื่อเสียงอย่างไรเนี่ยเราก็จะเดินทางไปแล้วก็ไปถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็เช็คอินแล้วก็แชร์เข้าสู่โลกโซเชียลมีเดียนะครับแต่ยังไงก็ตามในเรื่องการทำงานเรื่องสตรีทอาร์ตเนี่ยนะครับมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราวาดภาพเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนนะครับคือบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ศิลปินก็จะวาดภาพตามนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามภาพทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะพิเศษของศิลปินอยู่แล้วนะครับมันก็ทำให้งานเนี่ยมันน่าดูขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินก็ได้แสดงออกในความหลากหลายของในพื้นที่แตกต่างวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีนะครับการทำสตรีทอาร์ตเนี่ยมันทำส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ดีมากนะครับแล้วก็ในฐานะที่โลกเนี่ยมันมีการแชร์ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้การเช็คอินว่าตรงนี้นะมันมีของดีที่นี่ทุกคนมาเที่ยวกันเถิดอะไรอย่างเงี้ย